ดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปพบเรื่องจริงที่เหมือนกับหนัง Final Destination ต้องตายโกงความตายอาจจะเป็นแค่หนังแต่เรื่องลางสังหรณ์ว่ากำลังจะตายมีอยู่จริงเรื่องของคนที่สัมผัสได้ว่าความตายกำลังมาเยือนมันคือเซนส์หรือลางสังหรณ์หรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญติดตามได้ในคลิปนี้เคสที่ 1 เจสสิก้า เดลี่พนักงานเก็บเงินที่รอดตายเพราะเซนส์เจสสิก้า เดลี่เล่าว่าฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนมันเหมือนเสียงในหัวกำลังบอกว่าถ้าไปทำงานวันนี้จะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นเธอเป็นพนักงานเก็บเงินทางด่วนในรัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาคืนวันที่ 12 เมษายน 2024 เธอตื่นขึ้นมาตอนตี 2ด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ เธอบอกสามีว่าฉันไม่อยากไปทำงานวันนี้มันรู้สึกแย่มากเหมือนจะมีอุบัติเหตุสามีมองหน้าแล้วบอกว่างั้นก็อย่าไปเลยโทรลางานเถอะเธอตัดสินใจทำตามและนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่เธอโทรยกเลิกกะทำงานด่วนหลายคนอาจคิดว่าแค่ขี้เกียจหรือคิดมากไปเองแต่แค่ 4 ชั่วโมงหลังจากนั้นสิ่งที่เธอกลัวก็เป็นจริงรถบรรทุกขยะหนักหลายตันเบรกแตกพุ่งชนตรงบูธเก็บเงินของเธอตำแหน่งที่เธอประจำอยู่ถูกชนจนพังยับกล้องวงจรปิดจับภาพเศษซากกระจายรถบรรทุกหยุดไม่ได้จนทะลุทั้งแถวมีคนบาดเจ็บสาหัสแต่เจสสิก้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะเธอฟังเสียงข้างในของตัวเองเจสสิก้าเล่าให้สื่อฟังทั้งน้ำตาว่าฉันทิ้งตัวลงคุกเข่าร้องไห้ขอบคุณพระเจ้าเพราะฉันมั่นใจว่านี่คือสัญญาณจากพระเจ้าแม่ของเธอเองก็พูดว่าฉันเชื่อว่ามันคือเทวดาคุ้มครองลูกฉันเหตุการณ์นี้ดังไปทั่วสื่ออเมริกา NBC Inside Edition News 12 เอามาเล่าเป็นข่าวจริงหลายคนที่ได้ฟังเรื่องนี้ต่างพูดเหมือนกันว่าเธอรอดเพราะลางสังหรณ์แต่ก็มีคนบอกว่ามันอาจเป็นแค่ความบังเอิญที่น่ากลัวอย่างไม่น่าเชื่อสุดท้ายแล้วมันคืออะไรเซนส์สัญญาณจากพระเจ้าหรือลางสังหรณ์จริงๆหรือเป็นเพียงเรื่องบังเอิญที่ชีวิตมนุษย์ไม่อาจอธิบายได้เคสที่ 2 เดวิด บูธลางฝันของผู้เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าคุณเคยฝันอะไรซ้ำๆจนรู้สึกว่ามันต้องเป็นลางหรือเปล่านี่คือเรื่องจริงของเดวิด บูธชายอเมริกันจากเมืองซินซินนาตีที่โด่งดังเพราะฝันร้ายของเขากลายเป็นความจริงอย่างน่าสยดสยองย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคมปี 1979 เดวิด บูธเริ่มมีความฝันเดิมซ้ำทุกคืนติดต่อกันถึง 10 วันเขาฝันว่าเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่กำลังบินขึ้นจากสนามบินพยายามไต่ระดับแต่กลับเอียงข้างพุ่งต่ำลงอย่างควบคุมไม่ได้ก่อนระเบิดเป็นไฟก้อนใหญ่ทุกคืนฝันเดิมๆแบบละเอียดจนน่ากลัวเดวิดเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆเห็นเสียงเครื่องยนต์ควันไฟผู้โดยสารกรีดร้องหลังจากหลายคืนที่ทนไม่ไหวเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่คนทั่วไปคงไม่กล้าทำเดวิดโทรแจ้งสำนักงานการบินพลเรือนสหรัฐหรือ FAA บอกว่าเขาฝันถึงอุบัติเหตุเครื่องบินตกซ้ำๆแบบละเอียดเจ้าหน้าที่ FAA บันทึกว่าเขาดูเป็นคนพูดรู้เรื่องสุภาพและมีเหตุผลจนพวกเขาเองก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมคนธรรมดาคนหนึ่งถึงบรรยายภาพได้ขนาดนั้น FAA ฟังแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีเที่ยวบินไหนถูกระบุแน่ชัดคืนสุดท้ายก่อนเหตุการณ์จริงเดวิด บูธฝันชัดขึ้นกว่าเดิมเห็นเครื่องบินบินออกจากสนามบินใหญ่ผู้คนสวดอ้อนวอนก่อนระเบิดเป็นไฟวันที่ 25 พฤษภาคม 1979 American Airlines เที่ยวบิน 191 เครื่องบิน DC-10 ออกเดินทางจากสนามบินโอแฮร์ชิคาโกเครื่องเพิ่งลอยขึ้นไม่กี่วินาทีเครื่องยนต์ซ้ายหลุดออกจากปีกทำให้สูญเสียการควบคุมพุ่งเอียงไปข้างเดียวตามฝันของเดวิดมันตกกระแทกพื้น
ระเบิดเป็นไฟมหาศาลฆ่าชีวิตคนบนเครื่องทั้งหมด 273 คน นับเป็นอุบัติเหตุเครื่องบินพาณิชย์ที่ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ วันนั้นเดวิดนั่งอยู่หน้าทีวีดูข่าว เขาเล่าว่าเขานิ่งอึ้งหน้าซีดเย็นเพราะทุกอย่างตรงตามที่เขาฝันไว้เป๊ะ หลังจากนั้น FAA ก็เรียกตัวเขาไปสอบถามอีกครั้ง นักข่าวตามสัมภาษณ์บทความหลายบัญญัติเขียนถึงเขาในฐานะชายผู้เตือนหายนะล่วงหน้า หลายคนบอกว่านี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญที่สยองอย่างที่สุด แต่หลายคนเชื่อว่านี่คือลางสังหรณ์ที่เกินจะอธิบายได้ เรื่องของเดวิดบูธกลายเป็นหนึ่งในตำนานเรื่องจริงของฝันล่วงหน้าที่ถูกจดจำมากที่สุดในโลกการบิน เคสที่ 3 ข้อความสุดท้ายก่อนเสียชีวิต นี่คือเรื่องจริงของการจากไปอย่างกระทันหันของแมทธิว เพอร์รี่ นักแสดงผู้โด่งดังจากบทแชนเลอร์บิงในซีรีส์ Friends เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะให้คนทั่วโลก แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยการต่อสู้กับยาเสพติด แอลกอฮอล์และอาการซึมเศร้า ตลอดหลายปีแมทธิวเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับการบำบัดเลิกยาแล้วกลับไปใช้ใหม่อีกนับครั้งไม่ถ้วน เขาคือบอกว่าผมไม่อยากให้คนจำผมว่าเป็นแชนเลอร์ผมอยากให้คนจำว่าผมช่วยคนอื่นให้เลิกยาได้แต่แม้จะตั้งใจดีเขาก็หนีเงามืดไม่พ้นวันที่ 28 ตุลาคม 2023 แมทธิว เพอร์รี่ถูกพบเสียชีวิตในอ่างน้ำร้อนที่บ้านของเขาในลอสแอนเจลิสผลชันสูตรเปิดเผยว่าสาเหตุหลักคือเคทามีนที่ทำให้เขาหมดสติและจมน้ำตายที่สะเทือนใจคือโพสต์ล่าสุดใน Instagram ของเขาเป็นภาพตัวเองแช่น้ำในอ่างน้ำร้อนพร้อมแคปชั่นว่าโอ้น้ำร้อนอุ่นๆหมุนวนไปทำให้คุณรู้สึกดีหรือไม่ฉันคือแมทธิวแมนหลังเขาเสียชีวิตแคปชั่นนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกเพราะหลายคนบอกว่ามันเหมือนข้อความลางไม่เพียงเท่านั้นแม่ของเขาให้สัมภาษณ์ในรายการ Today ว่าแมทธิวมาหาฉันวันนั้นแล้วพูดว่าแม่ครับผมรักแม่มากนะครับผมดีใจที่ได้อยู่กับแม่ตอนนี้เหมือนเป็นการบอกลาเธอยังเล่าว่าแมทธิวพูดว่าผมไม่กลัวอะไรอีกแล้วคำพูดนี้ทำให้แม่เธอรู้สึกไม่สบายใจเพราะเหมือนลูกชายรับรู้ว่าชะตากำลังจะจบลงหลังการเสียชีวิตมีการสอบสวนการจัดหาเคทามีนและมีคนถูกจับกุม5 คนรวมทั้งผู้ช่วยและแพทย์ที่เกี่ยวข้องแฟนๆ Friends ทั่วโลกไว้อาลัยด้วยความเศร้าเพราะแชนเลอร์บิงคือคาแรคเตอร์ที่ทำให้ทุกคนหัวเราะแต่แมทธิว เพอร์รี่คือคนที่ต้องต่อสู้กับปีศาจในใจมาตลอดชีวิตเรื่องของเขากลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคนดังที่อาจจะมีลางสังหรณ์ก่อนตายผ่านคำพูดสุดท้ายภาพสุดท้ายและการยอมรับว่าเขาไม่กลัวอีกต่อไปคุณล่ะคุณเชื่อไหมแล้วสิ่งเหล่านี้คืออะไรลางสังหรณ์จริงหรือสมองคนเราสร้างแพทเทิร์นนักจิตวิทยาเชื่อว่าความเครียดความฝันซ้ำเกิดจากสมองคาดการณ์ล่วงหน้าเราอาจจำฝันที่ถูกและลืมฝันที่ไม่ตรงหรือในบางครั้งมันอาจเป็นสัญญาณที่เราไม่เข้าใจคุณเชื่อไหมว่าเรามีเซนส์รู้วันตายครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณครับ